สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพนิ่งภาพหนึ่งนะคะที่ดูเผินๆอาจจะดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วส่งผลสะเทือนต่อวงการศิลปะมากภาพ The Basket of Apples หรือตะกร้าแอปเปิลของพอลเซซานปี1893ค่ะเรามีเอกสารวิเคราะห์อยู่ในมือนะคะซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับทั้งเทคนิคบริบทแล้วก็ความสำคัญที่ซ่อนอยู่เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมภาพผลไม้ตะกร้าขวดไวน์ที่ดูแสนจะธรรมดาเนี่ยถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้แล้วเซซานทำได้ยังไงคือสังเกตไหมคะว่ามุมมองในภาพนี้มันมีอะไรแปลกๆนิดหน่อยใช่ไหมคะใช่เลยครับจุดนั้นแหละครับที่น่าสนใจมากคือเซซานเนี่ยเขาไม่ได้แค่อยากจะวาดให้มันเหมือนเป๊ะๆตามที่ตาเห็นนะครับแต่เขาพยายามจะเรียกว่าสร้างความเป็นจริงแบบใหม่ขึ้นมาบนผ้าใบเลยด้วยสีด้วยรูปทรง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทายขนบเดิมๆในยุคนั้นมากๆครับค่ะก่อนที่เราจะไปลงลึกตรงนั้นนะคะอาจจะต้องเล่าถึงตัวศิลปินพอลแซซานสักนิดนึงก่อนไหมคะเขาเกิดปี 1839 เสียปี 1906 เป็นศิลปินยุคหลัง Impressionism หรือ Post Impressionism เห็นว่าเป้าหมายของเขาคือต้องการทำให้ Impressionism แข็งแกร่งและยั่งยืนเหมือนศิลปะในพิพิธภัณฑ์คือไม่ได้สนใจแค่แสงวูบวาบแต่เน้นโครงสร้างด้วยถูกต้องครับเขาพยายามมองหาเอ่อรูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานในธรรมชาติอย่างทรงกระบอกกรวยหรือว่าทรงกลมที่มันซ่อนอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราแล้วในภาพ The Basket of Apples เนี่ยแหละครับคือเวทีที่เขาแสดงแนวคิดนั้นออกมาอย่างชัดเจนมากโดยเฉพาะเทคนิคที่สำคัญมากๆที่เรียกว่า multiple perspectives ครับหรือการใช้มุมมองหลายๆมุมมองหลายๆเดี๋ยวหมายถึงว่ามองวัตถุแต่ละชิ้นจากคนละมุมแล้วก็เอามารวมกันในภาพเดียวอย่างนั้นหรอคะแบบนี้มันไม่ทำให้ภาพดูบิดเบี้ยวหรือว่าดูผิดสัดส่วนไปหรอคะนั่นแหละครับคือประเด็นคือถ้ามองตามหลักทัศนียภาพหรือ perspective แบบดั้งเดิมที่ต้องมีจุดรวมสายตาจุดเดียวเนี่ยมันก็ดูผิดจริงๆครับแต่นี่คือการปฏิวัติของเซซานเลยเขามองตะกร้าจากมุมกดลงมาหน่อยแต่มองขอบโต๊ะเหมือนมองตรงๆหรือมองขวดไวน์จากด้านข้างการที่เขารวมมุมมองเหล่านี้ไว้ด้วยกันในภาพเดียวเนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราต้องอ่านภาพในวิธีใหม่ไม่ใช่แค่มองผ่านหน้าต่างบานเดียวเหมือนเดิมมันคือการสร้างประสบการณ์การมองเห็นที่ซับซ้อนขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกับวิธีที่เรามองเห็นโลกในความเป็นจริงมากกว่านะครับที่สายตาเรามันเคลื่อนไหวสำรวจสิ่งต่างๆตลอดเวลาไม่ได้จับจ้องอยู่ที่จุดเดียวเข้าใจแล้วค่ะคือมันไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นความตั้งใจของเขาเลยที่จะนำเสนอการรับรู้ในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนอกจากการจัดองค์ประกอบด้วยมุมมองที่แปลกใหม่นี้แล้วเรื่องการใช้สีล่ะคะเห็นว่าเขาก็มีวิธีที่ไม่เหมือนใครเหมือนกันใช่ครับอันนี้ก็น่าสนใจมากเขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า modulation หรือการใช้สีเพื่อสร้างมิติโดยตรงเลยคือแทนที่จะใช้การไล่น้ำหนักแสงเงาด้วยสีดำขาวแบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับเซแซร์จะใช้สีคู่ตรงข้ามหรือสีวรรณะอุ่นวรรณะเย็นอย่างสีอุ่นเช่นพวกแดงส้มเหลืองเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่าวัตถุนั้นขยายหรือนูนออกมาในขณะที่สีเย็นพวกสีน้ำเงินสีเขียวจะทำให้รู้สึกว่ามันหดหรือยุบตัวลงไปมันเหมือนกับว่าเขากำลังปั้นรูปทรงของแอปเปิลหรือว่าผืนผ้าด้วยตัวสีเองเลยครับไม่ใช่แค่การระบายสีลงไปบนรูปทรงที่มีอยู่แล้วโหเหมือนปั้นด้วยสีเลยนะคะน่าทึ่งมากค่ะแล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะมีครับอีกอันที่สำคัญคือ passage ครับหรือการเชื่อมต่อกันของสีลองสังเกตดีๆนะครับตรงที่แอปเปิลมันวางซ้อนกันหรือตรงที่ผ้าปูโต๊ะมันพับทบไปมาเนี่ยขอบเขตของวัตถุกับพื้นหลังหรือระหว่างวัตถุด้วยกันเองมันจะไม่ได้คมชัดเป๊ะๆแต่จะมีสีที่มันเหลื่อมล้ำเชื่อมต่อกันไปทำให้พื้นผิวทั้งหมดในภาพมันดูเป็นระนาบเดียวกันมากขึ้นลดความลึกแบบภาพลวงตาตามขนบเดิมๆลงไปเข้าใจแล้วค่ะการผสมผสานเทคนิคเหล่านี้เองสินะคะทั้ง multiple perspectives modulation แล้วก็ passage เนี่ยที่ทำให้เซซานได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่เพราะมันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการสร้างภาพไปเลยจริงถูกต้องครับเขาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่สำคัญมากๆจากศิลปะแบบเก่าไปสู่ยุคใหม่อิทธิพลของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยในกลุ่มศิลปินคิวบิซึมอย่างพาโบโล ปิกัสโซแล้วก็จอร์จ บรัก
พวกเขาเนี่ยต่อยอดแนวคิดเรื่อง multiple perspectives ของเซซานไปอีกขั้นเลยครับด้วยการแตกรูปทรงออกเป็นส่วนๆแล้วก็ประกอบมันขึ้นมาใหม่จากหลายๆมุมมองพร้อมกันในภาพเดียวคือแนวทางของเซซานที่แสดงให้เห็นว่าศิลปะไม่จำเป็นต้องลอกเลียนธรรมชาติเป๊ะๆแต่สามารถสร้างความเป็นจริงในแบบของตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยแหละครับที่มันเหมือนเป็นการเปิดประตูสู่ศิลปะนามธรรมหรือ abstract art ในเวลาต่อมาด้วยน่าทึ่งจริงๆนะคะที่ภาพนิ่งธรรมดาแบบนี้จะส่งผลกระทบได้ไกลขนาดนั้นแล้วนอกเหนือจากเรื่องเทคนิคที่ปฏิวัติวงการแล้วการที่เขาเลือกวาดสิ่งของใกล้ตัวอย่างแอปเปิลตะกร้าพวกนี้มันมีความหมายอะไรพิเศษซ่อนอยู่ไหมคะผมคิดว่าการที่เซซานใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับกับการจัดวางแล้วก็วาดภาพสิ่งของธรรมดาเหล่านี้ซ้ำๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดเลยที่จะทำความเข้าใจแก่นแท้ของรูปทรงของโครงสร้างแม้แต่ในสิ่งที่ดูเรียบง่ายที่สุดมันเหมือนการเชื้อเชิญให้เรากลับมาพิจารณาสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันของเราด้วยสายตาที่ลึกซึ้งขึ้นให้ลองค้นหาความงามและความจริงในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปในทุกๆวันครับสรุปแล้ว The Basket of Apples นี่ก็ไม่ใช่แค่ภาพตะกร้าผลไม้สวยๆภาพหนึ่งแต่เป็นเหมือนคำประกาศอิสรภาพทางความคิดของศิลปินเลยก็ว่าได้นะคะใช่เลยครับมันคือการประกาศว่าศิลปะคือการตีความคือการสร้างสรรค์ความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ผ่านสายตาผ่านฝีแปรงของศิลปินไม่ใช่แค่การคัดลอกธรรมชาติอย่างเดียวการท้าทายมุมมองเดียวการใช้สีเพื่อสร้างโครงสร้างสร้างมิติขึ้นมาเนี่ยคือมรดกที่สำคัญมากๆที่เซซานมอบให้กับโลกศิลปะสมัยใหม่ครับในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลแล้วก็ภาพต่างๆมันถาโถมเข้ามาหาเราตลอดเวลาเลยนะคะบางทีการได้หยุดมองผลงานของเซซานอาจจะช่วยกระตุ้นให้เราลองพินิจพิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวให้ช้าลงให้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะคะความงามอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในความสมบูรณ์แบบตามอุดมคติเสมอไปแต่อาจจะอยู่ในการที่เราเลือกที่จะมองแล้วก็ตีความมันอย่างไรก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่ามีอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้างที่เราสามารถลองมองมันด้วยสายตาแบบใหม่เหมือนที่เซซานมองแอปเปิลในตะกร้าใบนั้นได้บ้าง